ตอนเช้าๆครับพาพี่น้องมาลุ้นตะไคร่นะครับที่วางเอาไว้ตะไคร่6 เส้นไปครับโอ้น้ำลุดหมดเลยนี่ต้องเลยไม่ไหลไม่กริกไม่กักเลยมาดูตะไคร่6 เส้นกันที่วางเอาไว้ทั้งคืนมีตัวไหมนี่นะกินลำบากไม่มีก็จะได้เก็บกู้ได้ครับเงียบไม่มีมาซูนคิงตาเลนเลยกระหอยโดนเลยเงียบมัดคืนก็มีพอโตก็เข้ากระต่ายวะชอบโบเลยนะชอบโบเลยไตรเดบเอลลินนี่กริปมองทีแล้วจะมีสักตัวคือในปลานกเขาตัวเดียวมันคืนเลยนี่
ลงมองใหม่แล้ว2 เซนแล้ว20ขึ้นในปลาตัวเดียวไปลุ้นตะข่ายกันโตครับพี่น้องน้ำลดนิ่งหมดเลยปลาหายวางตะข่าย3 เซนเอาไว้ครับมารอลุ้นกันตอนเย็นเจ้า18 เซนก็ยังไม่เห็นตัวเลยครับวางไปงั้นแหละจนน้ำลดอะถึงเก็บน้ำนิ่งเลยไม่ค่อยไหลแล้วใส่เอาอะไรมาลุ้นกันครับเงียบได้แล้วเรือมาจากทางไหนเนาะ
ชมเลยเด้อดิตุ่มเลยหลายแต้มนะครับจอเทโพครับ18 เซนของเราแล้วครับเต็มเดียวก็เอาปลาหมึกยากช่วงนี้ยังไงข้างบนโอเคครับเช้านี้มีแต้มให้ชมแล้วครับไม่ใหญ่ครับที่โพ2-3 โล 2 โลโอเคครับแจ๋วครับ